สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้าหนุ่มอัปเกรดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ฮะเราจะไปที่ไหนครับไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์โอ้ยวันนี้ครับจะพานี่ฮะน้องข้าวหอมนะครับกับนุ่นหลับแล้วข้างทางหลับแล้ว กับน้องทัมเมอร์นะครับวันนี้เราจะไปดูพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่คือแหล่งกำเนิดไดโนเสาร์เลยวันนี้จะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆหนูๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนนะฮะวันนี้ก็ทักทายกันอย่างเป็นทางการอยู่กับช่องน้าหนุ่มอัปเกรดอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับน้าหนุ่มก็พาไอ้2-3 ตัวนี้มาเที่ยวครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเรามาที่อำเภอสหัสขันธ์เหมือนที่เปิดไปต้นคลิปนะครับเราจะไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์โอ้โหนี่ฮะก็เดินทางมาถึงหน้าพิพิธภัณฑ์แล้ววันนี้เต็มไปด้วยความคึกคักครับเจอไอ้2 ตัวอ้วนนี่ก่อความวุ่นวายมาถึงก็โชว์1 บทเพลง1 สเต็ปอันนี้ท่าอะไรเขาเรียกว่าท่าอะไรท่าเต้นเห็นไหมเวลาเอาจริงเนี่ยก็ไม่เหมือนกับตอนนั้นเลยแหมตอนนั้นพูดเก่งจังเอาจริงท่าเต้นเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ยอ้วนก็นำทีมเลยครับเดินไปเป็นขบวนเป็นคณะครับวันนี้มีข้าวหอมมีน้องทัมเมอร์นะครับมีพี่ซีแล้วก็มีป้าอุ้มนะครับมากันแล้วก็น้าหนุ่มพาหลานๆมาเที่ยวโอ้โหกว่าจะไปเข้าไปข้างในได้ก็เดินดูดิพี่ทัมเมอร์ดูทางเข้าภูเขาใหญ่เลยฮะพิพิธภัณฑ์สิรินธรใหญ่มากเนาะนี่เรามาดูไดโนเสาร์กันดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนี่ก็เป็นครั้งแรกของน้าหนุ่มเหมือนกันครับก็ตื่นเต้นจุดแรกเลยที่เราต้องมาเราก็มาซื้อตั๋วก่อนนี่ดีมากเลยข้าวหอมเสียบัตรเข้าไหมเสียเงินไหมไม่แถมข้างในก็สวยด้วยเพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า13 ปีเนี่ยจะเข้าฟรีเนาะผู้ใหญ่ก็เก็บบัตร50 บาทคนละ50 บาทครับเข้าไปก็นี่เลยบอกได้เลยนะทุกคนถ้ามีลูกหลานแนะนำให้พามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรเลยครับได้ความรู้มากมายโอ้โหได้ความรู้มากๆแล้วก็สนุกมากๆเป็นไงพี่ทัมเมอร์ไปครั้งนี้ได้อะไรบ้างได้ความรู้คือเราได้เห็นกระดูกของไดโนเสาร์แล้วก็ได้รู้ว่ามนุษย์วิวัฒนาการมาจากอะไรครับตั้งแต่ยุคนู่นเนาะเป็นเขาเรียกว่ายุคหลายพันปีอะยุคหลายพันปีข้าวหอมล่ะเป็นไงบ้างได้อะไรบ้างครั้งนี้สนุกแล้วก็ได้เห็นกระดูกไดโนเสาร์ครั้งแรกข้าวหอมเชื่อไหมตามเมื่อเชื่อไหมว่ากระดูกที่เขาเอามาให้ดูน่ะเป็นซากเขาเรียกซากฟอสซิลของไดโนเสาร์จริงๆเพราะว่าตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยมันเป็นแต่ก่อนสมัยก่อนหลายพันปีเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของไดโนเสาร์จริงๆเป็นกระดูกจริงๆที่เขาขุดเอามาแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็มาโชว์แล้วก็มาประกอบบางอันก็มาประกอบเป็นตัวไดโนเสาร์จริงๆอันนี้ของจริงนะไม่ใช่ของปลอมแล้วก็หินพวกอะไรเนี่ยที่เขาเอามาให้เราอ่านเนี่ยที่เราเดินอ่านกันเดินดูกันเนี่ยเป็นหินที่แบบเป็นพันหมื่นปีอ่ะเนี่ยที่เราเรียนตามโรงเรียนที่ครูสอนน่ะนี่แหละเรามาเจอของจริงแล้วเห็นไหมตั้งแต่ยุคก่อนเห็นไหมเขาจำลองให้ดูอ่ะไดโนเสาร์ก็อาศัยอยู่ตรงเนี้ยในป่าแห่งเนี้ยโอ้โหจนเดี๋ยวนี้มันไม่อยู่แล้วมันเขาเรียกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วกลายเป็นอะไรหมดที่เรามาเมื่อกี้กลายเป็นฟอสซิลใน2 ข้างทางกลายเป็นเสาไฟฟ้าเป็นบ้านคนหมดแล้วไดโนเสาร์ไม่อยู่แล้วแต่ว่าสมัยก่อนนี่มันเป็นที่อยู่ของไดโนเสาร์นะแถบนี้ดูฮะดูน้องข้าวหอมกับพี่ทัมเมอร์เดินดูโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมตัวอะไรรู้ชื่อไหมทีเล็กค่ะทีเล็กกับแรปเตอร์ข้างทางมีรูปปั้นไดโนเสาร์ด้วยโอ้โหเขาอยู่ทั่วจังหวัดเลยรูปปั้น
ไดโนเสาร์ที่เขาบอกว่ามันมีอยู่2แบบใช่ไหมแบบกินเนื้อสัตว์ แล้วก็กินพืช ส่วนมากกินพืชมันจะเป็นตัวคอยาวเนาะ ค่ะ มันจะคอยกินยอดนี่ไงนี่ฟอสซิลของจริงที่เขามาโชว์เขาขุดเจอนี่ครับ ก็เด็กๆก็ตื่นเต้นมากบอกเลยว่ามาครั้งเนี้ยแบบเด็กๆได้ความรู้มาก มีโอกาสแล้วจะมาอีกไหมพี่รามเมอร์ มาอีกครับ ตอนครั้งเนี้ยมาครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งที่สอง ครั้งที่2โอ้มาคราวนั้นมากับใคร มากับแม่แล้วก็พวกเพื่อนๆของแม่ โอ้มาเที่ยวตรงนี้เลยเหรอ ค่ะ โอ้โหแล้วครั้งนั้นครั้งแรกมาหลายปียังอายุเท่าไห ก็ ร่ตอนนั้น อนุบาลสองครับ อนุบาล2ตอนนี้10 ขวบแล้วอุ้ยก็หลายปีแล้วนี่แล้วพี่เขาหอมมาครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งที่สอง ครั้งที่2ตอนนี้อายุเท่าไหร่กี่ขวบตอนเนี้ย 5 ขวบ 5 ขวบตอนนั้นมาตอนกี่ขวบตอนมาครั้งแรกอะ 4 ขวบ แต่ว่าตอนนั้นลุงได้ข่าวว่าไม่กล้าเข้าใช่ไหมทำไมกลัวเหรอกลัวไดโนเสาร์แต่ตอนนี้โตแล้วเข้าได้แล้ว ใช่ตอนเด็กๆเข้า อ๋อพออุ้มแล้วตอนนี้พอได้เข้ามาแล้วเป็นไงรู้สึกไง เห็นไดโนเสาร์แล้วสนุกมีหลายสายพันธุ์อ้าวพี่ดามเมอร์ไดโนเสาร์พี่ดามเมอร์รู้จักชื่อพันธุ์ไหนเป็นพิเศษไหมรู้จักชื่อพันธุ์อะไรบ้างอ่ะ รู้จักทีเล็กแรปเตอร์สไปโนซอรัสแล้วก็ โอ้โหพี่ดามเมอร์มีความรู้เรื่องไดโนเสาร์เยอะมากน้าหนุ่มยังไม่รู้เลยว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง เพราะว่าพี่ดามเมอร์เคยดูหนังอยู่ใช่ไหม เคยดูหนังก็มีหนังหลายเรื่องเนาะที่เอาไดโนเสาร์เนี่ยไปทำเป็นหนังนี่ฮะเราก็เดินดูใช้เวลาอยู่ในนั้นกี่ชั่วโมงนะข้าวหอมเรา 1 ชั่วโมงโอ้เป็น1 ชั่วโมงที่มันก็นานนะแต่มันสนุกนี่ฮะเราเดินจนทะลุออกมาจนสุดทางที่เราจะออกครั้งนี้แหละครั้งแรกเนี่ยไอ้น้องข้าวหอมกับพี่ทัมเมอร์นะไม่มีภาพเก็บไว้ครั้งนี้น้าหนุ่มเลยทำเป็น YouTube นะครับอยู่ในช่อง YouTube โตมาจะได้กลับมาเล่าให้ลูกให้หลานฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้าหนุ่มอัปเกรดด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอลาทุกคนไปก่อนน้องข้าวหอมกับพี่นุ้ยลาไปก่อนครับบ๊าย ส บาย วัสดีครับบ๊าย